สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับวันนี้อีกเช่นเคยครับพบกันกับครูอาทิตย์ศรีรุ่งครับและก็ครูอีกท่านหนึ่งสวัสดีครับนักเรียนพบกับครูภากรอุปการแก้วนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะเรียนกันในเรื่องความหมายและความสำคัญของกฎหมายก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับนักเรียนเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับวันนี้ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีไว้ว่าอย่างไรข้อที่1นะครับนักเรียนอธิบายความหมายของกฎหมายได้ครับต่อไปข้อที่2นักเรียนวิเคราะห์ความสำคัญของกฎหมายได้ต่อไปจุดประสงค์ข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับนักเรียนเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามกฎหมายครับนี่นะครับก็เป็นจุดประสงค์ทั้ง3ข้อที่นักเรียนจะต้องบรรลุในชั่วโมงนี้ครับก่อนอื่นนะครับครูมีคำถามมาสอบถามนักเรียนคำถามนี้ถามว่าเหตุใดที่มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคมครับเหตุใดที่มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคมครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนพูดคุยกับเพื่อนๆข้างๆปรึกษากันนะครับแล้วก็บอกกับคุณครูปลายทางสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอบได้ไหมครับนักเรียนลองนึกถึงชุมชนของตนเองนะครับมีบทบาทเป็นตำรวจเป็นคุณครูเป็นชาวนาเป็นชาวสวนนะครับถ้าเราอยู่คนเดียวเราเป็นชาวนาอยู่คนเดียวเวลาเราอยากจะไปเรียนหนังสือก็เรียนไม่ได้เพราะไม่มีคุณครูไม่มีโรงเรียนเราอยากจะกินอะไรที่นอกเหนือจากข้าวก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะเราอยู่คนเดียวดังนั้นเนี่ยครูขอตอบว่าทำไมมนุษย์จึงรวมกันเป็นสังคมเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับนักเรียนไปดูกันว่าสัตว์สังคมคืออะไรครับครับถูกต้องครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมจำไว้เลยครับนักเรียนมนุษย์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์สังคมเพราะมนุษย์ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มครับสาเหตุที่มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคมครับข้อที่1ความจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและพึ่งพาอาศัยกันครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีช่วงเวลาที่เป็นวัยทารกหรือว่าเป็นวัยเด็กเนี่ยต้องพึ่งพาภาระพ่อแม่ยาวนานมากกว่าสัตว์อื่นๆทำให้มนุษย์เนี่ยมีความสัมพันธ์กันเป็นระบบครอบครัวครับต่อไปข้อที่2ความจำเป็นต้องแบ่งงานกันทำตามความถนัดเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานในการดำรงชีวิตครับเช่นการผลิตอาหารการสร้างที่อยู่อาศัยเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างคนเดียวได้จึงจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคมและแบ่งงานกันทำตามความถนัดครับต่อไปข้อที่3ครับความจำเป็นในการถ่ายทอดวัฒนธรรมให้แก่คนรุ่นหลังครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยได้มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมที่มีความเจริญในรูปแบบต่างๆที่สืบเนื่องมาหลายชั่วอายุคนครับเพื่อความสุขเพื่อความสบายและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการดำเนินชีวิตครับอย่างเช่นสิ่งประดิษฐ์ประเพณีศาสนาและศิลปะแขนงต่างๆและเพื่อมนุษย์เนี่ยจะได้ถ่ายทอดให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานจึงจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคมครับอีก1คำถามครับเมื่อมนุษย์อยู่รวมกันเป็นสังคมโอกาสที่จะมีความขัดแย้งย่อมจะเกิดขึ้นได้ครับแล้วมนุษย์มีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนพูดคุยปรึกษากับเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็บอกกับคุณครูปลายทาง
สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งครับ คำตอบในข้อนี้นะครับนักเรียนลองนึกถึงห้องเรียนของเราครับห้องเรียนของเราสมมุติว่ามีอยู่ 20 คนครับนักเรียนต่างคนต่างที่มาต่างคนต่างความคิดเมื่อมาอยู่รวมกันแล้วโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งก็เกิดขึ้นได้ครับนักเรียนและสิ่งใดล่ะที่จะช่วยยับยั้งเหตุตรงนั้นได้นะครับก็ต้องสร้างกฎระเบียบขึ้นมาครับสร้างกฎภายในห้องขึ้นมาว่า1ครูสมมุตินะครับห้ามส่งเสียงดังเมื่อครูทำการสอนหรือห้ามทิ้งขยะในห้องเรียนนี่นะครับก็จะส่งผลให้ห้องเรียนเนี่ยเกิดความสงบสุขหรือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองครับครับเมื่อมนุษย์มีความขัดแย้งนะครับก็จะต้องมีการแก้ปัญหาโดยการมีกฎมีข้อระเบียบมีข้อบังคับต่างๆสุดท้ายกฎข้อตกลงกฎระเบียบพวกนี้ก็จะกลายเป็นกฎหมายที่เราใช้กันในปัจจุบันครับต่อไปนะครับเรามาดูความหมายของกฎหมายกันกฎหมายมีความหมายว่าคือข้อบังคับของรัฐซึ่งกำหนดความประพฤติของมนุษย์ถ้าฝ่าฝืนจะได้รับโทษครับหรือว่าถ้าฝ่าฝืนจะได้รับการลงโทษครับนี่นะครับก็เป็นคำที่ให้คำนิยามโดยหยุดแสงอุทัยเป็นนักกฎหมายชาวไทยครับตัวอย่างแบบนี้ไหมครับครูอาทิตย์ข้อบังคับของรัฐบอกว่าห้ามลักขโมยแต่มีนายกนะครับไปลักขโมยของสุดท้ายแล้วนายกจะต้องได้รับโทษอย่างแน่นอนนี่คือกฎหมายใช่ไหมครับใช่ครับถูกต้องครับต่อไปเรามาดูลักษณะสำคัญของกฎหมายครับว่ากฎหมายจะมีลักษณะสำคัญเป็นอย่างไรครับลักษณะสำคัญของกฎหมายข้อแรกครับ 1. มีลักษณะเป็นข้อบังคับครับเช่นบังคับไม่ให้กระทำเช่นห้ามลักทรัพย์ห้ามทำลายร่างกายห้ามเสพสิ่งเสพติดครับนี่นะครับห้ามไม่ให้กระทำต่อไปบังคับให้กระทำครับเช่นประชาชนชาวไทยเมื่อมีอายุครบ7 ปีบริบูรณ์ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนครับนี่นะครับบังคับให้กระทำบัตรประชาชนใช่ไหมครับครับผมแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา334ได้บัญญัติหลักการเอาไว้ว่าผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีและปรับไม่เกิน 6,000 บาทครับแสดงว่ากฎหมายข้อนี้นะครับก็เป็นอยู่ในผู้ที่ก็คือบังคับไม่ให้กระทำครับคือห้ามลักทรัพย์ต่อไปนะครับเรามาดูลักษณะสำคัญของกฎหมายข้อที่2กันนะครับบอกว่าต้องมาจากรัฐาธิปัตย์ครับในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับพระมหากษัตริย์จะทรงเป็นผู้ออกกฎหมายแต่ถ้าในระบบประชาธิปไตยครูจุดไว้ใครจะเป็นผู้ออกกฎหมายครับครูภากรครับรัฐาธิปัตย์นะครับหมายความว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในรัฐนั้นนะครับระบอบประชาธิปไตยนะครับผู้ที่มีอำนาจสูงสุดก็คือประชาชนครับครูอาทิตย์ครับถูกต้องครับระบบประชาธิปไตยประชาชนจะเป็นผู้ออกกฎหมายครับ
ต่อมานะครับลักษณะสำคัญของกฎหมายข้อที่3ครับก็คือใช้ได้ทั่วไปครับก็คือมีผลใช้บังคับได้กับประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายคนรวยคนจนข้าราชการและใช้ได้ทั่วไปในทุกพื้นที่ในอาณาเขตของประเทศไทยครับครับก็คือทุกคนจะต้องถูกบังคับใช้กับกฎหมายนะครับทั้งในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามหรือว่าจะมีฐานะยากจนร่ำรวยก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันใช่ไหมครับคุณอาทิตย์ใช่ครับถูกต้องครับต่อไปข้อที่4ครับกฎหมายจะต้องมีสภาพบังคับครับก็คือผู้ใดฝ่าฝืนกฎหมายก็จะต้องได้รับโทษครับการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้เกิดจากความสมัครใจนะครับแต่เป็นเพื่อบังคับให้มีประสิทธิภาพครับซึ่งจะมีบทลงโทษแก่ผู้ฝ่าฝืนนะครับซึ่งสภาพบังคับนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสภาพบังคับในทางอาญาและสภาพบังคับในทางแพ่งครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูสภาพบังคับในทางอาญาของกฎหมายกันบ้างมีอยู่5สถานครับเรียงลำดับตามความร้ายแรงของการกระทำผิดครับ1ก็คือประหารชีวิตครับประหารชีวิตปัจจุบันเนี่ยเขามีการประหารเป็นอย่างไรครับครูบากรครับในสมัยอดีตครับนักเรียนการประหารชีวิตนะครับจะใช้การยิงเป้านะครับซึ่งต่อมานะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับวิธีการประหารชีวิตโดยฉีดสารเคมีเข้าไปสู่ร่างกายนะครับแต่ในขณะนี้ครับครูอาทิตย์ยังมีการออกกฎหมายครับเพื่อไม่ให้มีการประหารเกิดขึ้นนะครับก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับในสังคมไทยว่าควรประหารชีวิตหรือไม่นะครับครับต่อไปนะครับก็จะเป็นจำคุกครับก็คือการเอาตัวผู้กระทำผิดไปคุมขังไว้ในเรือนจำครับต่อไปกักขังนะครับก็คือการลงโทษทางอาญาที่มุ่งเอาเสรีภาพของผู้กระทำผิดไปกักขังไว้ในสถานที่ที่ไม่ใช่เรือนจำครับอย่างเช่นกักขังที่บ้านอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกักขังต่อไปนะครับโทษปรับครับปรับก็คือการมุ่งเอาทรัพย์สินของผู้กระทำผิดครับต่อไปโทษสุดท้ายนะครับริบทรัพย์สินครับก็คือการยึดทรัพย์สินของผู้ที่กระทำผิดนั่นเองครับนี่นะครับก็เป็นโทษทางอาญา5สถานเรียงลำดับจากหนักสุดไปเบาครับก็คือประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับแล้วก็ริบทรัพย์สินครับต่อไปเรามาดูสภาพบังคับทางแพ่งกันบ้างครับเมื่อสักครู่ทางอาญาไปแล้วประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับได้บัญญัติสภาพบังคับในทางแพ่งไว้4ประการก็คือโมฆะโมคียะแล้วก็การบังคับชำระหนี้ครับแล้วก็สุดท้ายการใช้ค่าเสียหายครับต่อไปนะครับช่วงรู้หรือไม่ครับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้วางรากฐานด้านกฎหมายในเมืองไทยจนได้รับสมัญนามว่าพระบิดาแห่งกฎหมายไทยครับคุณครูบากรทราบไหมครับข้อนี้ครับพอจะทราบอยู่ครับคุณอาทิตย์นักเรียนปลายทางล่ะครับเคยได้ยินชื่อหรือไม่กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นั่นเองใช่ไหมครับใช่ครับต่อไปนะครับเราเข้ามาสู่เรื่องความสำคัญของกฎหมายเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับข้อที่1สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยแก่สังคมและประเทศชาตินะครับเมื่อทุกคนรู้และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องย่อมไม่เกิดปัญหาและข้อพิพาทระหว่างกันในสังคมย่อมเป็นระเบียบและก็มีความสุขอันเป็นผลดีต่อประเทศครับต่อไปข้อที่2เป็นอย่างไรครับครับความสำคัญของกฎหมายข้อที่2นะครับการบริหารราชการแผ่นดินและการปกครองบ้านเมืองนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับครับก็คือประเทศใดนะครับประชาชนส่วนใหญ่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดก็จะทำให้การบริหารประเทศเป็นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็มีส่วนทำให้มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วครับอย่างเช่นประชาชนรู้สิทธิหน้าที่ของตนเองอย่างเช่นรู้หน้าที่ในการเสียภาษีก็จะส่งผลให้ประเทศพัฒนาครับต่อไปข้อที่3ครับความสำคัญของกฎหมายข้อที่3ก็คือสังคมสงบสุข
เมื่อทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายครับและรู้ว่าตนมีสิทธิของตนอยู่เพียงไรไม่ไปล่วงล้ำสิทธิของผู้อื่นถ้าทุกคนนะครับปฏิบัติตนตามกฎหมายก็จะไม่เกิดทะเลาะวิวาทนะครับเพราะทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีในการพูดในการเขียนแล้วก็แต่ต้องอยู่ในขอบเขตด้วยครับไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่นจนเกิดให้เกิดการกระทบกระทั่งแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันได้ครับต่อไปความสำคัญของกฎหมายข้อที่ 4 เป็นอย่างไรครับข้อที่4นะครับกฎหมายสร้างความเท่าเทียมในความเป็นมนุษย์ครับอย่างที่ครูเคยบอกครับนักเรียนว่าทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนหรือจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นนะครับจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันครับเพราะเราเป็นประชาชนชาวไทยใช่ไหมครับใช้กฎหมายเดียวกันใช่ครับต่อไปนะครับความสำคัญของกฎหมายข้อที่ 5 ครับกฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญเพื่อก่อให้เกิดความยุติธรรมครับกรณีที่เกิดความกระทบกระทั่งกันมีการฟ้องร้องคดีกันนะครับเพื่อขอความยุติธรรมจากศาลก็จะตัดสินนะครับโดยยึดตัวบทกฎหมายเป็นหลักในการพิจารณาคดีทุกคนก็จะได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมกันครับนี่นะครับก็เป็นความสำคัญของกฎหมายครับต่อไปนะครับเรามาดูประเภทของกฎหมายกันบ้างกฎหมายแบ่งออกกี่ประเภทเดี๋ยวเรามาดูกันครับประเภทของกฎหมายนะครับถ้าเราแบ่งตามลักษณะการใช้จะแบ่งเป็นกฎหมายสาระบัญญัติครับแล้วก็กฎหมายวิธีบัญญัติครับกฎหมายสาระบัญญัติเป็นอย่างไรครับครูบากรครับเป็นกฎหมายที่บัญญัติถึงสิทธิและหน้าที่ของบุคคลครับทั้งในทางอาญาและทางแพ่งและกล่าวถึงการกระทำที่กฎหมายกำหนดเป็นองค์ประกอบแห่งความผิดเช่นประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งและประมวลกฎหมายพาณิชย์ครับครับต่อไปนะครับเป็นกฎหมายวิธีบัญญัติครับเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยวิธีการปฏิบัติกล่าวคือการจะนำเอากฎหมายสาระบัญญัติไปใช้จำเป็นต้องมีกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการได้แก่กฎหมายวิธีพิจารณาความต่างๆเช่นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับต่อไปนะครับประเภทของกฎหมายแบ่งตามความสัมพันธ์ของคู่กรณีครับก็จะแบ่งออกเป็น2กฎหมายครับคือกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนครับกฎหมายเอกชนเป็นอย่างไรครับครูบากรกฎหมายเอกชนนะครับเป็นกฎหมายที่มีบทบัญญัติกฎหมายที่บัญญัติถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนด้วยกันนะครับเช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับครับต่อไปนะครับเป็นกฎหมายมหาชนครับคือกฎหมายที่บัญญัติถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนในฐานะที่รัฐเป็นผู้ปกครองจึงต้องมีอำนาจบังคับให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายครับเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสงบสุขครับเช่นรัฐธรรมนูญประมวลกฎหมายอาญาครับจบไปแล้วนะครับสำหรับประเภทของกฎหมายต่อไปนะครับครูมีเกมทายดูสิให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบโดยครูจะให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วทำเครื่องหมายถูกและผิดนะข้อความนั้นครับนี่นะครับเป็นข้อความทั้งหมด8ข้อครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยพูดคุยปรึกษากับเพื่อนๆก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้นักเรียนดูทีละข้อนะครับว่าจะถูกกับสิ่งที่นักเรียนคิดไว้หรือเปล่าครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน8ข้อจากที่นักเรียนได้วิเคราะห์ปรึกษากับเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวทีนี้นะครับครูจะมาเฉลย ดูซิว่าตรงกับที่เราตอบหรือเปล่า เราไปดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อนี้ถามว่า กฎหมายคือข้อบังคับของรัฐ ซึ่งกำหนดความประพฤติของมนุษย์ ข้อนี้จะถูกหรือผิดครับ ตอบอะไรดีครับนักเรียน ข้อ 1 บอกว่ากฎหมายคือข้อบังคับของรัฐนะครับ ซึ่งกำหนดความประพฤติของมนุษย์ แน่นอนครับต้องถูกต้องอย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งครับนักเรียนที่สามารถกำหนดความประพฤติของมนุษย์ได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือจารีตประเพณีครับ มีจารีตประเพณีและก็มีกฎหมายนะครับที่สามารถควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ได้นะครับข้อนี้จึงตอบถูกต้องนั่นเองครับ ครับ ต่อไปข้อที่ 2 กันเลยนะครับ กฎหมายมีลักษณะเป็นข้อบังคับ คือบังคับไม่ให้กระทำและบังคับให้กระทำครับ ใช่แล้วครับอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับนักเรียนให้ดูดีๆนะครับบอกว่ามีลักษณะเป็นข้อบังคับก็คือบังคับไม่ให้กระทำและบังคับให้กระทำนั่นเองครับบังคับไม่ให้กระทำนะครับตัวอย่างเช่น ห้ามลักขโมยนะครับห้ามลักทรัพย์สินของผู้อื่น ห้ามเสพยาเสพติดนะครับนี่เป็นข้อห้ามกระทำเด็ดขาดนะครับส่วนบังคับให้กระทำนะครับตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมีบุคคลหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับเสียชีวิตนะครับจะต้องไปแจ้งนะครับตามกฎหมายเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเองครับข้อนี้จึงถูกต้องครับครับต่อไปข้อที่ 3 ครับ โทษสูงสุดของกฎหมายอาญาคือจำคุกครับเอาละสิครับนักเรียนตอบได้หรือเปล่าเอ่ยโทษทางกฎหมายนะครับเป็นกฎหมายอาญานะครับจะมี 5 สถานด้วยกันนะครับหนักสุดเลยครับนักเรียนคือประหารชีวิต 2 คือจำคุก 3 คือกักขัง 4 คือปรับและสุดท้ายคือริบทรัพย์นั่นเองใช่ไหมครับแสดงว่าโทษสูงสุดจะต้องเป็นประหารชีวิตครับนักเรียนไม่ใช่จำคุกนะครับครับต่อไปข้อที่ 4 นะครับการบังคับชำระหนี้เป็นสภาพบังคับทางอาญาครับเป็นยังไงครับตอบอะไรกันถูกหรือผิดครับในข้อนี้ในข้อที่4นะครับการบังคับชำระหนี้เป็นสภาพบังคับทางแพ่งนะครับนักเรียนเป็นแพ่งและพาณิชย์นั่นเองครับไม่ใช่อาญานะครับข้อนี้จึงผิดครับต่อไปข้อที่ 5 ครับประมวลกฎหมายอาญาถือเป็นกฎหมายสาระบัญญัติครับช่วยคุณครูหน่อยครับนักเรียนในข้อนี้ตอบอะไรดีครับถูกหรือผิดเอ่ยไปถามครูอาทิตย์กันดีกว่าถูกหรือผิดครับครูอาทิตย์ข้อนี้ถูกต้องครับประมวลกฎหมายอาญาและประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ถือว่าเป็นกฎหมายสาระบัญญัติครับแสดงว่าต้องทำเครื่องหมายถูกต้องนะครับต่อไปข้อที่6ล่ะครับครูอาทิตย์ต่อไปข้อที่ 6 นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ถือเป็นกฎหมายวิธีสะบัญญัติครับเมื่อสักครู่ครูเผลอพูดไปแล้วแต่ข้อนี้ต้องผิดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าประมวลกฎหมายอาญาและประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ถือว่าเป็นกฎหมายสาระบัญญัติทั้งคู่ครับครับผมแสดงว่าผิดนะครับต่อไปข้อที่ 7เลยครับครูอาทิตย์ต่อไปข้อที่ 7 นะครับโทษต่ำสุดของกฎหมายอาญาคือริบมัดจำครับเอาละสิครับคำแปลกๆมาแล้วครับนักเรียนริบมัดจำใช่หรือเปล่าเอ่ยไม่ใช่ใช่ไหมครับต้องเป็นริบทรัพย์นั่นเองครับข้อนี้นะครับจึงทำเครื่องหมายผิดครับข้อสุดท้ายครับครูอาทิตย์ข้อสุดท้ายข้อที่ 8เลยนะครับพระบิดาของกฎหมายไทยคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ครับครับหรือเราเรียกว่ากรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นั่นเองใช่ไหมครับเป็นพระราชบิดานะครับเป็นบิดานะครับเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยนั่นเองครับดังนั้นข้อนี้ถูกต้องครับใช่แล้วครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนทั้ง8ข้อทำถูกกันกี่ข้อเอ่ยคนไหนที่ทำผิดบางข้อก็ไม่เป็นไรครับสู้ๆนะครับต่อไปนะครับครูมีคำถามมาสอบถามนักเรียนอีก1ข้อครับถ้าไม่มีกฎหมายสังคมจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนพูดคุยกับเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็บอกกับคุณครูปลายทางนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ
ลองนึกภาพนะครับนักเรียนในห้องเรียนของนักเรียนเนี่ยถ้าไม่มีกฎไม่มีระเบียบนะครับก็จะเกิดความวุ่นวายโกลาหลอย่างแน่นอนใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับนักเรียนในสังคมถ้าไม่มีกฎหมายเป็นข้อบังคับนะครับเป็นข้อกฎระเบียบว่าห้ามกระทำอย่างโน้นห้ามทำอย่างนี้ให้ปฏิบัติอย่างนั้นนะครับสังคมเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายอย่างแน่นอนครับใช่ครับถ้าไม่มีกฎหมายนะครับสังคมก็จะเกิดความขัดแย้งครับขาดความเป็นระเบียบวินัยนะครับไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับนี่นะครับทั้งหมดก็เป็นความสำคัญของกฎหมายนั่นเองครับต่อไปนะครับเป็นขั้นปฏิบัติของพวกเรานะครับครูจะให้นักเรียนทำใบงานที่1เรื่องความสำคัญของกฎหมายครับในคำชี้แจงของนักเรียนนะครับครูให้นักเรียนทำใบงานที่1ครับเรื่องความสำคัญของกฎหมายต่อไปนะครับสำหรับคุณครูปลายทาง 1. ให้คุณครูแจกใบงานที่1เรื่องความสำคัญของกฎหมายและอ่านคำสั่งให้นักเรียนฟังครับ 2. คุณครูให้นักเรียนลงมือทำใบงานได้ครับ 3. สุดท้ายครับครูให้ความช่วยเหลือนักเรียนได้ตามความเหมาะสมเลยครับนี่นะครับก็เป็นหน้าของใบงานที่1เรื่องความสำคัญของกฎหมายครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนใบงานไม่ยากเลยใช่ไหมครับเมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะครับนำส่งให้กับคุณครูปลายทางด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็นขั้นสรุปของพวกเรานะครับในสังคมของมนุษย์นั้นนะครับมีสมาชิกจำนวนมากที่มีความแตกต่างกันทั้งด้านความคิดเห็นและพฤติกรรมต่างๆจึงจำเป็นจะต้องมีกฎระเบียบหรือกติการ่วมกันเพื่อเป็นบรรทัดฐานที่สำคัญในการควบคุมความประพฤติของมนุษย์และช่วยรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับสังคมครับเพื่อไม่ให้สังคมเกิดความวุ่นวายครับนี่นะครับก็เป็นความสำคัญของกฎหมายครับบทเรียนครั้งต่อไปนะครับเราก็จะเจอกันในเรื่องกฎหมายจราจรครับสำหรับในวันนี้นะครับวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูอาทิตย์และคุณครูภากรนะครับขอจบการเรียนการสอนในเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ